อีกสักคลิปครับลุงตุ้ม DIY ติดพันมาจากคลิปก่อนที่ทำตู้ลอยนะครับแม่บ้านถูกใจก็เลยบอกว่าช่วยทำเพิ่มอีกสักตู้หนึ่งแต่ให้สั้นกว่าเดิมหน่อยหนึ่งแล้วก็มีออปชันพิเศษขึ้นมาอีกนิดนึงลุงตุ้มก็เลยใช้วิชาที่ไปเรียนกับอาจารย์บุญธงแก้วรำนะครับที่พัทยาลุงตุ้มไปเรียนมาใช้วิชาแบบนี้เลยว่าคำนวณแล้วสั่งตัดทั้งหมดคำนวณหน้าไม้เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่สั่งตัดทีเดียวเขียนแบบออกมาก็ร่างแบบออกมาแบบนี้เขียนออกมาเราอยากได้อะไรเราเขียนเลยเขียนแล้วก็ทำคัดลิสต์ก็คือต้องตัดเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่คำนวณแล้วผิดก็คือผิดไม่ผิดก็คือไม่ผิดแต่ทำมาหลายชิ้นแล้วมันก็ผิดพลาดถือว่าน้อยรอบนี้ตัดออกมาทั้งหมด11ชิ้นนะฮะทั้งหมดทีเดียวเดี๋ยวดูในคลิปครับ
เป๊ะเลย ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่ทำด้วยความสนุกแล้วก็ทำให้แม่บ้านเนี่ยทำเสร็จแล้วเราก็หนีออกนอกบ้านได้นะเรียบร้อยเดี๋ยวเอาไปติดผนังที่บ้าน แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่วางของเล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะเป็นกุญแจแล้วตรงนี้ก็ทำที่ตะขอสำหรับแขวนกุญแจเล็กๆน้อยๆนะครับอยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนทำเกษียณจะอยู่ว่างๆทำเถอะครับไม่อยากทำช่างไม้ก็ไปทำช่างอย่างอื่นไปทำอะไรที่มันฝึกสมองเราอะนะครับเป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณครับ